Everyone, I think, know that I'm from Jerusalem, Israel. ทุกคนคงรู้นะคะว่าดิฉันมาจากเยรูซาเล็มประเทศอิสราเอล And today we're going to speak about Israel. แล้ววันนี้เราจะพูดถึงอิสราเอล Today we're going to learn how to survive the judgment of God. ในวันนี้เราจะเรียนรู้ที่ว่าเราจะหยุดยั้งการพิพากษาของพระเจ้าได้อย่างไรจะรอดพ้นจากการพิพากษาของพระเจ้าได้อย่างไร And how to walk in the blessing of God. และเราจะเดินในพระพรดำเนินชีวิตในพระพรของพระเจ้าได้อย่างไร I will show you today why Israel. แล้ววันนี้ก็จะบอกว่าทำไมต้องเป็นอิสราเอลด้วยจะบอกท่าน Who is Israel? และใครคือประเทศใครคืออิสราเอล I want to show you in the Bible ดิฉันต้องการที่จะสำแดงให้กับท่านได้เห็นในพระคัมภีร์ what happened to people and nations that come against Israel. ว่าคนทั้งหลายที่เข้ามาต่อต้านอิสราเอลนั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา I also want to show you what happened to countries, to nations and people when they bless Israel. และดิฉันก็ต้องการให้คุณเห็นในพระคัมภีร์ว่าเมื่อพวกเขาเหล่านั้นอวยพรอิสราเอลเขาได้รับพรอย่างไร I'm going to talk all the way from the Bible time to our day today. ดิฉันจะพูดตั้งแต่ในเวลาในสมัยของพระคัมภีร์เดิมนั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ God said to Abraham, พระเจ้าได้ตรัสกับอับราฮัม it's actually all started from Abraham. และจริงๆก็เริ่มต้นเนี่ยมีการเริ่มต้นประเทศอิสราเอลจากอับราฮัมนั่นเอง God said, I will bless those who bless you. พระองค์ได้บอกว่าเราจะอวยพรผู้ที่อวยพรเจ้า And I curse those who curse you. และเราจะสาปแช่งผู้ที่สาปแช่งเจ้า In the book of Genesis 32:28, และในหนังสือปฐมกาล32ข้อที่28 God talking to Jacob, พระเจ้าได้พูดกับยาโคบ and he says, และพระองค์ก็ได้บอกว่าเขาจะไม่เรียกเจ้าว่ายาโคบต่อไปแต่จะเรียกว่าอิสราเอลเพราะเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และได้ชัยชนะ He said, because you fought God and man and you prevailed. เป็นเพราะว่าเจ้าสู้กับพระเจ้าและมนุษย์และเจ้าได้รับชัยชนะ The name Israel actually come from Hebrew. ภาษาคำว่าอิสราเอลนั้นมาจากภาษาฮีบรู It means Israel, Israel. มาจากอิสราและก็เอล Means the man, the prince who saw God. หมายถึงว่าเจ้าชายผู้เห็นพระเจ้า As we see in the Bible, everything God does is first prophetic. เราได้เห็นในพระคัมภีร์ว่าก่อนที่พระเจ้าจะทำอะไรพระองค์นั้นจะมีการเผยพระวจนะให้รู้ก่อน For Jacob saw God face to face. ยาโคบนั้นก็ได้พบกับพระเจ้าหน้าต่อหน้าก็คืออิสราเอลนี่เองยาโคบซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอล It's God's intention for Israel. เป็นความตั้งใจของพระเจ้าที่มีต่ออิสราเอล That Israel as a nation and as individual will see God face to face. ว่าอิสราเอลในฐานะเป็นประเทศและในฐานะเป็นส่วนตัวด้วยที่เขาจะพบพระเจ้าหน้าต่อหน้า And that's how the prophecy of Moses will be fulfilled. นั่นแหละเพื่อว่าคำเผยพระวจนะของโมเสสจะได้สำเร็จ He said, "You shall be unto me a kingdom of priests and a holy nation." บอกว่าเจ้านั้นจะเป็นปุโรหิตบริสุทธิ์ของเราและเป็นประชาชาติที่บริสุทธิ์ And this is from Exodus 19:6. ในหนังสือ Never, we don't need to read it. ในหนังสืออพยพนะคะได้กล่าวไว้เช่นนั้น Israel is full of Jews. อิสราเอลก็เต็มไปด้วยคนยิว What is the name Jew? Where it come from? และคำว่ายิวนั้นมาจากไหน Jew means in Hebrew Yehudi. ยิวนั้นมาจากคำอิสราเอลว่ายาฮูดี Yehudi come from the name Yehuda. มาจากคำว่ายาฮูดานั่นเอง Yehuda means Judah. ยาฮูดาก็มาจากยูดานั่นเอง So Jew means from a tribe of Judah. ยิวก็คือว่ามาจากเผ่าพันธุ์ของยูดานั่นเอง I'm going to show you now that God's promises stands forever. แล้วก็ดิฉันจะสำแดงให้เห็นว่าพระเจ้านั้นได้ทรงสัญญานิรันดร์อย่างไรกับพวกเขา In Matthew 5:18, ในมัทธิวบทที่5ข้อที่18พระองค์ได้บอกว่าโอเค Yeah, please read in English. Okay. For
Verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one tittle shall not in no wise pass from the law, till all will be fulfilled. เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าตราบใดที่ฟ้าและดินดำรงอยู่แม้นอักษรหนึ่งหรือขีดหนึ่งก็จะไม่สูญไปจากธรรมบัญญัติจนกว่าสิ่งที่จะต้องเกิดได้เกิดขึ้นแล้ว It means everything that is written in the Bible is going to be fulfilled. ดังนั้นทุกสิ่งที่ได้บันทึกในพระคัมภีร์จะต้องมีการเกิดขึ้นแน่นอน We know today that the Bible have 2,500 prophecies in it. เราได้รู้ว่าพระคัมภีร์นั้นมี 25,000 คำสัญญา 2,500. And 2,000 already been fulfilled. 2,500 prophecies in the Bible. Only 2,500, not 25,000. Did I get mixed up with the numbers? I don't think so. นะคะ And there is still 500 to go. แล้วก็มีอีก 500 คำพยากรณ์นะที่จะต้องเกิดขึ้น Did you know that the New Testament is entirely written by the Jews? แล้วรู้ไหมว่าหนังสือพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นโดยการบันทึกของคนยิว Except Luke and Act, all the rest is written by Jewish people. ในหนังสือพระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่เนี่ยทุกอย่างถูกบันทึกโดยคนยิวยกเว้นในลูกาแล้วก็ในหนังสือกิจการบางส่วน Did you know that the first Christian was Jew? รู้ไหมว่าคนแรกที่เป็นคริสเตียนก็คือคนยิว In the beginning they called themselves Messianic. ครั้งแรกที่เขาได้มาเป็นผู้เชื่อนะคะเขาเรียกตัวเองว่าเป็น Messianic Messianic may come from Messiah, the มาจาก Messiah. คำว่าเมสสิยา And the word Christian is the same meaning. Messiah come from Greek. เพราะว่าคำว่าคริสเตียนก็เป็นคำเดียวกันเพราะว่าเมสสิยานั้นก็มาจากคำกรีก In the book of Zechariah 2:8, ในหนังสือเสคาริยาบทที่2ข้อที่ God says, 8พระเจ้าได้บอกว่า Thus says the Lord of hosts, after his glory has sent me to the nation who plundered you. พระ For เจ้า he who touches you touches the apple pupil of his eye. พระเจ้าจอมโยธาตรัสดังนี้ว่าเมื่อพระสิริใช้เราให้ไปยังประชาชาติที่ปล้นเจ้าเพราะว่าผู้ใดได้แตะต้องเจ้าก็ได้แตะต้องแก้วพระเนตรของพระองค์ And then we're going to read from Isaiah 43:5-7. และเราจะอ่านในหนังสืออิสยาห์43ข้อที่5ถึงข้อที่ So maybe we read only the last verse, 7. 7เราก็จะอ่านตอนท้ายของข้อที่7นะคะ God says, For I have created him for my glory. I have formed him. Yes, I have made him for my own glory. ในหนังสืออิสยาห์43ข้อที่7ได้บอกว่าทุกคนที่เขาเรียกตามชื่อของเราคือผู้ที่เราได้สร้างเพื่อพระสิริของเราผู้ที่เราได้ปั้นและได้กระทำไว้ God have a blood covenant with Israel. พระเจ้าได้มีพันธสัญญาเลือดกับอิสราเอล He have a plan for Israel. พระองค์นั้นมีแผนการสำหรับอิสราเอล He always did. และพระองค์นั้นก็ทำอยู่เสมอ God told Abraham in Genesis 12:3, พระเจ้าได้พูดกับอับราฮัมในหนังสือปฐมกาล In you all the บทที่ family of the earth will be blessed. ได้บอกว่าเป็นพ่อเจ้าเนี่ยประชากรในโลกนี้จะได้รับพรเนื่องจากเจ้า And in the book of Romans 11 we see และในหนังสือโรมันนะคะโรมนะคะ11เราก็ได้เห็น verse 25. ในข้อที่25ได้กล่าวว่า It says, I do not want you to be ignorant of this mystery, brothers, so that you will not claim to be wiser than you are, that blindness in part is happened to Israel until the fullness of the Gentile will come in. พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าเกรงว่าท่านจะอวดรู้จึงอยากให้ท่านเข้าใจข้ออันล้ำลึกนี้ว่าคือคนที่บางคนในอิสราเอลมีใจแข็งกระด้างไปจนทำให้พวกต่างชาติได้เข้ามาครบจำนวน And Romans 9:4-5 tells us, แล้วก็ในหนังสือโรมบทที่9นะคะ They are the people of Israel, chosen to be God's adopted children. God revealed his glory to them. He made covenant with them and gave them his law. He gave them the privilege of worshiping him. And receiving his wonderful promises, the Messiah is descended from their ancestor according
to his human nature. The Messiah is God over everything forever blessed. Amen. ในหนังสือโรม9ข้อที่4ถึงข้อที่5ได้บอกว่าพวกเขาเป็นคนอิสราเอลได้รับการให้เป็นบุตรของพระเจ้าและพระสิริของพระเจ้าปรากฏแก่เขาและเขาได้รับบรรดาพันธสัญญาและทรงประทานธรรมบัญญัติและพิธีนมัสการพระเจ้าและพระสัญญาทั้งอัครปิตาก็เป็นของเขาด้วยและพระคริสต์ก็ได้ทรงกำเนิดเป็นมนุษย์ในเชื้อสายของเขาสาธุการแด่พระเจ้าผู้เป็นใหญ่เหนือสิ่งสารพัดเป็นนิจอาเมน Amen. And Obadiah book 1:15 says, ในหนังสือโอบาดีนะคะบทที่1ข้อที่15ได้กล่าวว่า He said, "For the days of Jehovah is near upon all the nation. As you have done to Israel, it shall be done to you. Your dealing will return upon your own head." บอกว่าวันแห่งพระยะโฮวาใกล้ประชาชาติทั้งสิ้นเข้ามาแล้วเจ้ากระทำแก่เขาอย่างไรก็จะมีผู้มากระทำแก่เจ้าอย่างนั้นการกระทำของเจ้าจะกลับมาตกลงมาบนศีรษะของเจ้าเอง I will read one more verse. ดิฉันจะอ่านอีกบางคำถ้อยคำพระเจ้า It's นะ just คะ everywhere in the Bible. ถ้าเราเห็นนะคะเราก็จะเห็นในแทบทุกแห่งในพระคัมภีร์ We see in Psalm 105. เราดูในหนังสือสดุดี105 From 8 to 11, God talks about His covenant to Israel. ได้พูดในข้อที่8ถึงข้อที่11นะคะได้พูดถึงพันธสัญญาที่พระองค์มีไว้กับอิสราเอล And He said it in 3 ways. พระองค์ได้บอกว่าใน3หนทาง He said that He remember His covenant is forever. ได้จำเอาไว้ว่าพันธสัญญานั้นเป็นพันธสัญญานิรันดร์ที่มีต่ออิสราเอล For 1,000 generations. แล้วก็สำหรับที่จะอวยพรคนเป็นชั่วอายุคน And it says everlasting covenant. และบอกว่าเป็นพันธสัญญานิรันดร์ You know, some people believe that the Christian church take the place of Israel. หลายคนก็เชื่อว่าปัจจุบันนี้คริสตจักรซึ่งเป็นคริสเตียนเนี่ยได้แทนที่อิสราเอลไปแล้ว That's not possible. แต่เป็นไปไม่ได้ You know, Elvis Presley, you know the singer? ดาราคนหนึ่งชื่อ Elvis Presley You know, he made a contract with a record company, with a music company. เขาเนี่ยได้ทำสัญญากับบริษัทหนึ่งที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผ่นเสียง They made a contract that from every record that will be sold of his, he will receive so much percentage. นะคะก็บอกว่าไม่รู้ล่ะว่าขายแผ่นเสียงกี่แผ่นเนี่ยตัว Elvis Presley จะต้องได้รับเปอร์เซ็นต์จากการขายนั้น Now Elvis died. และตอนนี้ Elvis ก็ตายไปแล้ว His children received the money. แล้วก็จริงๆแล้ว His children ตอน receiving นี้ now ลู the กหลาน money. ของเขาเนี่ยก็ได้รับเงินที่เกิดจากเปอร์เซ็นต์ที่การขายนั้นอยู่ And then the grandchildren, when their parents die, they will receive the money from the music company. แล้วก็เมื่อพ่อแม่ตายเขาก็ได้รับเงินจากลูกหลานเขาก็ได้รับเงินจากบริษัทนั้นต่อมา It will go as long as this music company exists and sell record. Their ascendant of Elvis will receive money. ก็คือหมายถึงว่า Elvis Presley เนี่ยเขาได้ทำสัญญากับบริษัทแผ่นเสียงว่าขายแผ่นเสียงเมื่อไหร่เขาก็จะได้กินเปอร์เซ็นต์จากตรงนั้น และก็เป็นไปอย่างนี้จนกระทั่งบริษัทนี้ยังคงอยู่ก็ยังจะต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับ Elvis Presley ถึงแม้ว่าตัวเขาไม่อยู่แต่ลูกหลานเขาอยู่ก็ถ้าลูกเขาไม่อยู่ก็หลานเขายังอยู่ก็ยังได้รับผลประโยชน์ตรงนั้น The same. มันก็เป็นแบบเดียว It กัน doesn't matter if the children along the way are good or bad. They're gonna get the money. ไม่ว่าลูกหลานของ Elvis Presley เขาจะเป็นคนดีหรือเป็นคนชั่วเขาก็ยังต้องได้รับเงินจำนวนนั้นอยู่ใช่ไหม The same. เช่นเดียวกัน God made covenant with Abraham. พระเจ้าได้ทำพันธสัญญากับอับราฮัม And it's an everlasting covenant. และเป็นพันธสัญญานิรันดร์ And the children of Israel are the heirs of Abraham. และ Simple. คนอิสราเอลนั้นก็คือลูกหลานของอับราฮัมนั่นเอง In many places like Romans 1:11 we see ในหนังสือโรม1ข้อที่11ได้กล่าวว่า it says that the gospel message is first for the Jews. ได้บอกว่าข่าวประเสริฐนั้นแรกนั้นสำหรับคนยิว In Matthew 10:5 and 6 it says และในมัทธิว10ข้อที่5ถึงข้อ6ได้กล่าวว่า that the new covenant is meant for the lost sheep of Israel. ว่าพันธสัญญาใหม่นั้น
you mean that the covenant that the gospel is made is written for the บอกว่าทอดพันธสัญญาใหม่นั้นเขียนเอาไว้สำหรับคนยิว in John 4:22 และในยอห์นบทที่4ข้อที่22ได้กล่าวว่า Jesus very clearly says พระเยซูคริสต์เนี่ยได้พูดได้อย่างชัดเจน salvation is from the Jews ในข้อนี้ได้บอกว่าความรอดนั้นมาจากพวกยิว It means actually that the Gentile need to thank the Jews ดังนั้นแท้ที่จริงแล้วคนต่างชาติที่ไม่ใช่คนยิวต้องคิดถึงคนยิว It's a new covenant made for the Jew. We see it in Jeremiah and in many places in the Bible. เราได้เห็นนะคะไม่ว่าในหนังสือเยเรมีก็ตามหรือในหนังสือไหนก็ตามได้พูดว่าพันธสัญญาใหม่ที่พระองค์ทำเอาไว้นั้นก็คือทำเอาไว้กับคนยิว And we have a prophecy in Hosea และเราก็ได้มีการเผยพระวจนะในโฮเซีย that it says that in the last days people will tell to Israel, you are not my people. แล้วบอกว่าในยุคสุดท้ายนี้นะคะคนเนี่ยจะมาพูดกับอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ประชากรของเรา It's in Hosea 1:10. ในโฮเชยา1ข้อที่10กล่าวเช่นนั้นนะคะ And God says, but I will make sure that they will see ก็คือหลายคนก็ได้กล่าวว่าคนอิสราเอลเนี่ยไม่ใช่ประชากรของพระเจ้าแต่พระเจ้าบอกว่าเราจะยังพูดให้เขาได้เห็นว่าเจ้าจะมองเห็นเจ้าจะเห็นชัด that you are the sons of the living God ว่าอิสราเอลนั้นเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ You see there is a principle in the Bible เราได้เห็นหลักการในพระคัมภีร์ and it says it in the book of Obadiah และเราก็ได้เห็นในหนังสือโอบาดีที่กล่าวไว้ It says whatever you do to Israel so will be done to you ก็ได้พูดเอาไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่ใครก็ตามที่ทำไว้กับอิสราเอลสิ่งนั้นจะถูกกระทำกับพวกเขาแบบเดียวกัน So let's look at some examples ให้เราดูตัวอย่าง The Bible talk about two different pharaohs Pharaoh the king of Egypt Pharaoh how you say นะคะก็พูดถึงกษัตริย์ของอียิปต์ก็คือฟาโรห์ There are two different pharaohs แล้วก็เราได้เห็นนะคะฟาโรห์2คนที่อยู่ใน There was one pharaoh who loved Joseph เราได้เห็นฟาโรห์คนที่รักโยเซฟ and he blessed Joseph และเขาก็อวยพรโยเซฟใช่ไหมฟาโรห์คนนั้น The Bible tells us that in this time Egypt was flourishing where the whole world was in hunger เราก็ได้เห็นว่าอียิปต์ในเวลานั้นเนี่ยเขาได้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากในขณะเดียวกันกับที่โลกใบนี้เนี่ยอดอยากไปหมดเลย Because Pharaoh blessed Joseph เพราะว่าฟาโรห์คนนี้อวยพรยิวก็คือโยเซฟ And then the Bible tells us that this Pharaoh died and Joseph died และในที่สุดพระคัมภีร์ก็ได้บันทึกว่าฟาโรห์คนนี้ก็ตายและโยเซฟก็ตาย And it says that then a new Pharaoh came who did not know Joseph แล้วก็ได้บอกในบันทึกไว้ว่าฟาโรห์คนใหม่ก็ได้ขึ้นมาปกครองแล้วฟาโรห์คนนี้ไม่ได้รู้จักโยเซฟ And he was afraid of Israel because they were becoming too many แล้วเขาก็เลยกลัวว่าคนอิสราเอลเนี่ยจะออกลูกออกหลานมาแล้วก็มีมากเกินไป So he said to all the midwife เขาก็เลยพูดกับพวกนางพดุงครรภ์ Every male born baby when he come out you kill him by drowning him in the water ก็เลยพูดกับนางพดุงครรภ์ว่าถ้าทำคลอดนะถ้าเป็นเด็กผู้ชายฮิบรูออกมานะก็ให้ถ่วงน้ำไปเลย What happened to this same Pharaoh และอะไรเกิดขึ้นกับฟาโรห์คนนี้ and all his men ผู้ชายทั้งหมดในคนของอียิปต์นี้ they ผู้ชายทั้งหม all ด died drowning in the water เขาก็ได้จมน้ำตายหมดใช่ไหม in the Red Sea ในทะเลแดงนั้นเขาก็จมน้ำตายก็คือผู้ชายทั้งหลายก็ตายไป Can you imagine the sea opening and just แล้วก็ลองนึกภาพนะว่าทะเลนั้นได้เปิดออกแล้วก็ดูดเอาพวกเขานั้นจมน้ำไปหมด Unbelievable เป็น God เรื่อง is ที่เหลือเชื่อ amazing แต่พระเจ้าก็ได้ทำเช่นนั้น Then we see the story of Naomi และเราก็ได้เห็นเรื่องราวของนาโอมี She had two sons that died เขาได้มีผู้หญิงคนนี้มีลูกชาย2 คนและก็ตาย and she left with the wife of the son แล้วก็เหลือไว้ซึ่งเป็นภรรยาของลูกชาย2 คนนี้
The Bible said that they both were Gentile, not Jew. แล้วก็บอกว่า ผู้หญิงสองคนที่เป็นสะใภ้นี้เป็นคนต่างชาติไม่ใช่คนยิวก็คือคนโมอับนะคะ One named Ophrah and the other one was Ruth. ชื่อออฟราและอีกคนหนึ่งก็ชื่อนางรูธที่เรารู้จัก He said that Ophrah left Naomi and went back to her people and to her God. แล้วก็ได้พูดถึงว่าโอฟราก็คือลูกสะใภ้คนโต ก็คือทิ้งนาโอมีแล้วก็กลับไปบ้านเมืองของเธอก็คือโมอับนั้น And Ruth, what did Ruth do? แต่รูธเป็นสะใภ้อีกคนหนึ่งทำยังไง Ruth told Naomi, รูธได้พูดกับนาโอมีแม่ผัว Your people will be my people and your God will be my God. บอกว่าคนของแม่ก็จะเป็นคนของดิฉันแล้วก็พระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของดิฉัน And what happened to this woman, Ruth? และอะไรเกิดขึ้นกับนางรูธ How did God reward her for these words? พระเจ้าได้ให้รางวัลอะไรกับเธอในสิ่งที่เธอได้กล่าวออกไปนี้ God made her the wife of Boaz. และพระเจ้าก็ได้ทำให้เธอนั้นเป็นภรรยาของโบอาซ Boaz was a very rich man, almost like the king of the area. โบอาซนั้นรวยมากนะคะเป็นเหมือนกับเป็นกษัตริย์ของ what Arabia or I'm sorry? rich he is rich He was rich. He was like a king of the area. นะคะก็เป็นเหมือนกับกษัตริย์ของพื้นที่ตรงนั้น And he came from Bethlehem. และผู้ชายคนนี้ก็มา Just จาก like Jesus. เบธเลเฮมเหมือนกับ It's พระเยซู actually a prophecy of Jesus. นั่นก็คือกำลังเผยพระวจนะถึงพระเยซูนั่นเองนะคะก็เป็นเจ้าบ่าวสำหรับนางรูธ But that wasn't enough for God. He wanted to bless her more. และนี่ก็ยังไม่เพียงพอสำหรับพระเจ้าพระองค์นั้นต้องการที่จะอวยพรเพิ่มขึ้นอีก You know that Ruth is the grandmother of Jesus. นางรูธก็เลยได้เป็นคุณทวดยายหรือทวดย่าเนี่ยนะคะ ของพระเยซูคริสต์ Imagine. ให้ลองคิดดูนะ But Ophrah, the other woman, turned her back, it says. แต่โอฟรานั้นได้หันหลังให้กับนางนาโอมี It's very interesting. Last time we talked about names, yeah? คราวที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยกำลังพูดถึงชื่อใช่ไหมคราวที่แล้วเราอธิบายถึงเรื่องชื่อ Her name is Orpha, which means the back of your neck. ก็โอฟรานี้แปลว่าเป็นอะไรนะคือข้างหลังของคอนะคะ Oref. And she turned the back. I mean, และในที่สุดเธอก็หันหลังกลับไปจริงๆนะคะ And then we see in the book of Numbers. แล้วเราก็ได้เห็นในหนังสือกันดารวิถี We see in the 2 chapters, 22 and 23, the story of Balak. เราก็ได้เห็นเรื่องราวของบารักนะคะที่อยู่ในกันดารวิถี22-23นั้น We see that Balak hired Balaam. แล้วก็บารักเนี่ยก็ไปจ้างบาราม And he told him, you're gonna curse now Israel. แล้วก็บอกว่านี่ไปสาปแช่งอิสราเอลนะ And he put him in a location on top of the hill. He said, okay, curse them. แล้วก็พาไปยังตำแหน่งที่เห็นได้แล้วก็บอกว่าให้สาปแช่งอิสราเอลซะ And he stood there and he started blessing them. และหลังจากนั้นเขาพอเริ่มที่จะสาปแช่งในตำแหน่งนั้นเขาก็เริ่มที่จะอวยพรอิสราเอลซะอีก Balak said, no, you're supposed to curse. No. Okay, come here. บารักบอกว่านี่จ้างให้มาสาปแช่งนะไม่ได้ให้อวยพรมานี่เปลี่ยนมุมไปจะได้เห็น 3 times. เป็นอย่างนี้ถึง3 ครั้ง He tried to curse Israel. พยายามที่จะสาปแช่งอิสราเอล And every time the curse was turning into a blessing. และทุกครั้งเลยคำสาปแช่งก็กลายเป็นคำพร And Balaam said, how can I curse what God has blessed? บารามก็เลยบอกว่าเราจะสาปแช่งสิ่งที่พระเจ้าอวยพรได้อย่างไร Let's read the book of Numbers 22:12. เราดูในหนังสือกันดารวิถี22ข้อ12 And God said into Balaam, พระเจ้าได้ตรัสกับบารามว่าเจ้าอย่าไปกับเขาทั้งหลายเจ้าอย่าแช่งชนชาตินั้นเพราะเขาทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับพร Okay, we also see it when Pharaoh took Sarah from Abraham. เราก็ได้เห็นตอนที่ไม่ใช่ตอนที่ฟาโรห์เอานางซาร่าออกไปจากอับราฮัมนะคะ We see it in Genesis 12:17. เราได้เห็นในหนังสือปฐมกาล12ข้อที่17 That the plague came over Pharaoh. ก็เลยมีสิ่งเหตุร้ายเกิดขึ้นกับฟาโรห์คนนั้นใช่ไหม And in Genesis 27 we see that God says to Pharaoh. แล้วเราก็ได้เห็นในปฐมกาลบทที่12ข้อที่17
บอกว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นแล้วพระเจ้าก็พูดกับฟาโรห์ว่า He tell him ในข้อ now. ที่20นะคะบทที่20ข้อที่ Yeah. He says, now return the man's wife, for he is a prophet, and he will pray for you, and you will live. But if you do not return her, you may be sure that you and all that is yours will die. 7พระเจ้าพูดกับฟาโรห์ว่าจงคืนภรรยาของชายนั้นไปเสียเพราะเขาเป็นผู้เผยพระวจนะเขาจะอธิษฐานเพื่อเจ้าและเจ้าจะมีชีวิตอยู่ได้แต่ถ้าเจ้าไม่คืนนางก็จงรู้เถิดว่าเจ้าจะต้องตายแน่ทั้งตัวเจ้าเองและทุกคนที่เป็นของเจ้า Not only he will die, also all that is his. ไม่เพียงแต่ฟาโรห์คนนี้จะตายเท่านั้นแต่คนของเขาก็จะตายด้วย In Psalm and in First Chronicles it says, do not touch my anointed. ในหนังสือสดุดี105ข้อที่15ได้บอกว่าอย่าแตะต้องบรรดาผู้ที่เราเจิมไว้ I want now to show you today, our day. อยากจะได้เห็นว่าในทุกวันนี้ก็เช่นเดียวกัน I will show you facts that you can actually see for yourself, you can study it for yourself. และดิฉันก็จะชี้ให้เห็นถึงความจริงนะคะแล้วก็คุณก็จะเห็นถึงแล้วคุณอาจจะไปศึกษาเอาเอง Like politically, what happened today to nations that come against Israel? เราได้เห็นการเมืองนะคะในประเทศต่างๆที่เขาได้ต่อต้านประเทศอิสราเอลนั้นมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาบ้าง The land of God. ก็คือแผ่นดินของพระเจ้า I will start with America, yeah? ดิฉัน America. ก็อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่อเมริกาก่อนนะให้เห็นนะ The prosperity of America, ความเจริญรุ่งเรืองของอเมริกา she have a godly favor, yeah? And this has come because she defended Israel and the Jewish people. ที่อเมริกาเจริญรุ่งเรืองนั้นเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าข้างคนยิวคือปกป้องคนยิวแล้วก็อยู่ข้างคนยิว I will show it to you now. และอยากจะสำแดงให้คุณเห็นเดี๋ยวนี้ It's God's word are crystal clear. เพราะว่าสิ่งที่พระเจ้าทำเนี่ยชัดเจนถ้อยคำของพระองค์ชัดเจนมาก Don't touch my people. Don't touch my children. อย่าแตะต้องบรรดาผู้ที่เราเจิมไว้หรืออย่าทำอันตรายแก่ลูกหลานของเรา There are disaster after disaster hitting America. เราได้เห็นภัยพิบัติครั้งแล้วครั้งเล่าที่โจมตีอเมริกานั้น And other countries in the world. Every แล้วก็ time ที่อื่นด้วยในโลกนี้ Every time when they interfere in God's plan and try to divide Israel. และทุกครั้งที่เขาพยายามเข้ามาต่อต้านแผนของพระเจ้าโดยพยายามที่จะแบ่งแยกดินแดนอิสราเอลนั้น So I will give you a few facts now. และดิฉันก็อยากจะพูดถึงความจริงที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ In 1948 was a president in America named Franklin Roosevelt. ในปี1948นะคะก็มีประธานาธิบดีของอเมริกาคนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย It tells us that in March, 10 of March, ในวันที่10มีนา that the president meet with the king of Saudi Arabia in Egypt. เขาได้พบกับกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียในอียิปต์ And he made a business with them like an oil business, a แล้ว deal. ก็ทำธุรกิจน้ำมันด้วยกัน And America said that they will protect them for แล้ว the ก็ oil. อเมริกาเนี่ยต้องการที่จะปกป้องธุรกิจน้ำมันนี้ And then he tells us that in April 5, แล้วก็บอกว่าในเมษาวันที่in 1945, 5ในปี1945 the President Franklin wrote a letter to this king. แล้วก็ประธานาธิบดีแฟรงคลินเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายไปถึงกษัตริย์คนนี้ And he agreed to the king. He agreed with the king that he would not allow a Jewish state to come to pass, yeah? in Palestine. แล้วเขาก็ได้ทำสัญญากับกษัตริย์คนนี้ที่อียิปต์นะคะกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียที่อียิปต์ว่าเขาจะไม่ให้คนอิสราเอลเนี่ยกลับมาเป็นประเทศเพราะตอนนั้น1945เนี่ยยังไม่ได้เป็นประเทศนะคะประเทศอิสราเอลยังไม่ได้เป็นประเทศกำลังพยายามที่จะรวบรวมเป็นประเทศแต่ว่าประธานาธิบดีคนนี้เห็นด้วยกับคนซาอุดิอาระเบียว่าจะไม่ให้เป็นประเทศ He said in the letter, เขาได้เขียนในจดหมาย I will not allow a Jewish state in Palestine. แล้วก็ได้บอกว่าเราจะไม่ให้เขียนบันทึกเอาไว้นะคะว่าเราจะไม่ให้อิสราเอลนั้นกลับมาเป็นประเทศในปาเลสไตน์นั้น
Look, in the 5th of April 1945, he wrote the letter. เขาเขียนเนี่ยวันที่5เมษายนนะคะ And you ปี know what happened? 1945และมีอะไรเกิดขึ้น 7 days after, หลังจากนั้น7วันเท่านั้น in 12th of April, he died. วันที่12เมษาเขาตาย And they put in power as the president Harry Truman. แล้วก็เขาและหลังจากนั้นก็มีข่าวลือ Harry Truman was one of the few men that really from a child loved Israel. เมื่อตอนเด็กๆนั้นประธานาธิบดีคนนี้เนี่ยเขารักอิสราเอล It says that his mother taught him to love Israel already as a child. แม่ของเขาเนี่ยสอนเขาให้รักอิสราเอลตั้งแต่ตอนเขาเล็ก And God put him in power. He became the next president. ๆแล้วเขาก็เลยได้เป็นประธานาธิบดี And it says that he was one of those few men that could actually make it happen, that the Jew will get the state. หลังจากที่ประธานาธิบดีแฟรงกินตายนะคะก็มีอีกคนหนึ่งที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีถัดมาก็คือประธานาธิบดีที่ถัดมาคนนี้เนี่ยเมื่อเขาเป็นคนรักอิสราเอลตั้งแต่เล็กๆเนี่ยคุณแม่ของเขาเนี่ยสอนให้รักอิสราเอลพระเจ้าก็เลยอวยพรขึ้นมาที่เขาได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อมา I will show you a few more pieces. Not yet, 1 minute. Let's first read Joel 3:1 and 2. ให้เราเปิดไปที่ดูที่โยเอลนะคะ 3:1 and 2. 3 ข้อที่1กับข้อ2นะคะบอกว่าเพราะดูเถิดในวันเหล่านั้นและในเวลานั้นเมื่อเราให้ยูดาห์และเยรูซาเล็มกลับสู่สภาพเดิมเราจะรวบรวมบรรดาประชาชาติทั้งสิ้นและนำเขาลงมาที่หุบเขาเยโฮชาฟัตและเราจะเข้าสู่การพิพากษากับเขาที่นั่นด้วยเรื่องประชากรของเราคืออิสราเอลมรดกของเราเพราะว่าเขาได้กระจายชนชาติของเราไปท่ามกลางประชาชาติและได้แบ่งดินแผ่นดินของเรา He says that I will bring the people together. พระองค์ได้บอกว่าพระองค์นั้นจะรวบรวมบรรดาประชาชาติเข้าด้วยกัน I will bring the captive back to Judah. And that was in 1948. แล้วก็จะนำเอาเฉลยทั้งหลายนั้นกลับมาเฉลยที่เป็นพวกยูดาห์นั้นกลับมาที่ประเทศจะรวบรวมกลับมาปีนั้นเป็นปี1948 And he said I will enter into judgment with them on the account of my people, my inheritance Israel. นะคะและได้บอกว่าเราคือพระเจ้าบอกว่าเราจะเข้าสู่การพิพากษากับเขาที่นั่นด้วยเรื่องประชากรของเราคืออิสราเอลผู้เป็นมรดกของเรา And he say who have they scattered? They caused the people to get scattered. ก็คือพวกที่ได้กระจายชนชาติของพระองค์นั้นไปท่ามกลางประชาชาติ And he says look they also dividing my land. และพระองค์บอกว่าและพวกเขานั้นได้แบ่งแยกดินแดนของเราด้วย Many scripture warning us do not divide the land. God will judge. เพราะว่าในข้อพระคัมภีร์หลายข้อมากเลยที่บอกว่าอย่าได้แบ่งแยกดินแดนของพระองค์เพราะว่าพระองค์นั้นจะพิพากษา We see that Joel 3:2 said to us that God will judge for hurting the people, the Jewish people. แล้วก็ใครก็ตามที่พระองค์ก็จะพิพากษาคนที่ทำร้ายคนของพระองค์ You know, this land does not belong to the Jewish people. แล้วก็แผ่นดินนี้ก็ไม่ได้เป็นของคนยิวมาก่อน This land does not belong to the Palestinian people. แล้วแผ่นดินนี้ก็ไม่ได้เป็นของปาเลสไตน์คนปาเลสไตน์ This land belong to God. เพราะว่าแผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้า God says my land, you don't divide my land. เพราะพระองค์บอกว่าอย่าแบ่งแยกดินแดนของเรา You know, God arranged like a long-term lease to the Israeli. ก็เหมือนกับว่ามีการเซ้งนะคะในระยะยาวให้กับประเทศนั้น We see it in Psalm 105, 8 to 11. It says, we don't need to read it. Just in Psalm ในสดุดี105 it says that God gave the land to the Jews. บอกว่าพระเจ้าได้มอบดินแดนนี้ให้กับคนยิว And he says, I made a covenant with them. และพระองค์บอกว่าพระองค์นั้นได้ทำพันธสัญญากับพวกเขา He said it's 3 times, forever. พระองค์นั้นพูดถึง3 ครั้งบอกว่าเป็นพันธสัญญานิรันดร์ everlasting, เป็นชั่วนิรันดร์ and 1,000 generation. และบอกว่าเป็นพันชั่วอายุคน I want to explain you something that happened in America.
แล้วก็อยากจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นที่อเมริกา Okay, stay. In 1811 and in 1812 was two biggest earthquake. ในปี1811 and 1812. not 18. ในปี1811แล้วก็1812นั้นก็มีคลื่นยักษ์มีการแผ่นดินไหวเกิดขึ้นค่ะ It was a long time ago. มันนานมาแล้ว But what this earthquake did, it did what they call in America a fault. It opened the land. It made a crack in the land. Go to the next แล้ว picture. ก็ You see, การ it cracked แผ่น the ดินไหว land. ครั้งนี้ก็ทำให้แผ่นดินแยกออก Go back now. Back. You see, and it's very big part of America. It's all the way from Illinois to Memphis. It's a very, very big big มัน part เป็น of การ America. แบ่งแยกดินแดนโดยแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นส่วนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ And the ตั้งแต่อิลลินอยส์จนมาถึง And Arizona. today, science says, and also some prophet, แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ได้พูดถึงแล้วบางทีแล้วก็พูดถึงผู้เผยพระวจนะได้ก็กล่าวด้วย if one more earthquake like this will come, ถ้ามีการแผ่นดินไหวแบบนี้อีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้น it will divide America to two. จะมีการแยกดินแดนอเมริกาออกไปสองเลย But what is very interesting, I want you to look at the name of this fault. Fault means the crack. This crack, the name in English is fault. ซึ่งมันน่าสนใจเป็นเพราะว่าชื่อนี้ก็คือเรื่องมาดริดก็คือสัญญาที่เขาทำนะคะก็ใช้คำว่า New Madrid Fault Line ก็คือว่าเป็นเส้นที่ผิดไป It's actually amazing. It's the same. It has. I don't know why Madrid in America. It's a city in Spain. ก็ไม่น่าเชื่อว่าชื่อนี้มันจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้ไงในเมื่อสิ่งที่ทำสัญญานะมาทำสัญญาที่สเปนนะคะที่เมืองมาดริด It's happened 100 years before. แล้วก็สิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนด้วยก่อนที่จะมีสัญญานี้เกิดขึ้นแต่ว่าเส้นนี้ก็ได้ระบุไว้เรียบร้อยแล้ว And it has a danger to divide America to two. แล้วมันก็เป็นอันตรายมากที่จะแบ่งแยกแผ่นดินของอเมริกาออกเป็นสองส่วน And in the same city in Madrid, they are talking about dividing Israel. และในเวลาเดียวกันที่มาดริดเมืองมาดริดที่สเปนก็พูดถึงการแบ่งแยกอิสราเอลนั้น Do you think God is telling America, watch out? นี่พระเจ้ากำลังเตือนอเมริกาบอกว่าให้มองดู You divide my land, I divide yours. Go to the next ว่า picture. ถ้าเจ้าแบ่งแยกดินแดนของเราเราก็จะแบ่งแยกดินแดนของเจ้า Next. ดูต่อมานะคะ Look, it's all over. Continue. ต่อไปเรื่อย You see? ดูสิว่ามันแยกยาวระยะยาวมากเลย Continue. นะคะ In the rocks. นะแม้แต่ Continue. อยู่ในหินนะคะก็แยกออกมาต่อไป The next picture now. Go to the next. Never mind. Okay, that's what they say. If this will happen, if one more earthquake will happen. และนี่ก็คือสิ่งที่เขาได้พูดนะคะทำนายว่ามันจะเกิดขึ้นถ้ามีการแผ่นดินไหวแบบเดียวกันเกิดขึ้นอีกมันจะแยกอเมริกาออกเป็นสองส่วน It แบบ will นี้ divide. It's interesting. I find it มันน่าสน interesting. ใจมาก Very interesting. มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจน่าแปลกใจจริง Okay, in August 23, ในวันที่ 23 เดือนตุลา in 1992, ใน 1992 was a big hurricane. ก็มีเฮอริเคนเกิด They ขึ้น call it the hurricane of Andrew. แล้วก็เขาเรียกว่าเฮอริเคนนี้ชื่อแอนดรู You see, later on, this Madrid conference moved to America. และหลังจากที่มาดริดการประชุมของมาดริดแบบเดียวกันเนี่ยเริ่มย้ายไปประชุมที่อเมริกา They moved the conference to Washington, D.C. in เขา America. ก็ได้ย้ายไปประชุมที่วอชิงตันดีซีซึ่งเป็นเมืองหลวงของอเมริกา And to continue talk about the peace process. แล้วก็พูดถึงเรื่องสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในตะวันออกกลางนั้น In the same day was this hurricane. และในเวลาเดียวกันในวันนั้นเฮอริเคนก็ได้เกิดขึ้น It says here in the news that it hit America. Those waves came to America and produced a $30 billion damage. แล้วก็ได้ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นนะคะก็เกิดพายุเฮอริเคนแอนดรูก็เลยเกิดขึ้นในเวลาวันเดียวกันแล้วก็ได้ทำลายอเมริกาถึง3 ล้านกว่าคน And it left 180,000 people with no home แล้วก็ทำให้คน in เนี่ย Florida.
how many people 180,000. แล้วก็มี180,000 คนที่ไม่มีบ้านอยู่ It was when Madrid conference moved, when they continued to do the process at the same day. เพราะว่ายังไม่เลิกที่จะคิดว่าสร้างสันติภาพโดยการแบ่งแยกดินแดนของพระเจ้าเนี่ยในที่สุดแล้วเมื่อย้ายมาอยู่ที่อเมริกาในเมืองหลวงวอชิงตันดีซีนั้นในวันเดียวกันมีพายุขึ้นมาโจมตีอเมริกาทันทีพายุเฮอริเคนนี้ Yeah, it happened. It's over. It's many of them. Another one was in 1994. และในปี 1994 In January 16, ในวันที่ 16 มกรา President Bill Clinton met with the Syrian president. บิลคลินตันนะคะประธานาธิบดีอเมริกานั้นได้พบกับคนซีเรียประธานาธิบดีของซีเรียThe president, Azafel Assad, never mind. He met him in Geneva. แล้วก็ได้พบที่เมืองเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ And they talked about the agreement with Israel. แล้วก็พูดถึงสันติภาพการตกลงสันติภาพเกี่ยวกับอิสราเอล And this time they told them to give the Golan Height, is the mountain in the north. Remember the Golan? แล้วก็พูดถึงว่าเราจะต้องให้ภูเขาที่อยู่ทางเหนือของอิสราเอลนั้น Within 24 hours, please. ในภายใน24 ชั่วโมง A powerful 6.9 earthquake shook America. แล้วในวันที่บอกว่าจะต้องเอาส่วนนั้นส่วนทางเหนือของอิสราเอลให้ไปนั้นในภายใน24 ชั่วโมงก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่ามีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอย่างรุนแรง 6.9 วิกเตอร์ The news said that it's the second most destructive natural disaster ever hit America. บอกว่าเป็นการทำลายอย่างรุนแรงต่อภัยธรรมชาตินี้ที่ทำร้ายอเมริกามีอีกเยอะแยะเลยนะคะ 28th of September ในวันที่ 28 ของกันยายน 1998 in 1998 in 19 you already said and in this day exactly in the 28th of September Clinton met with Yasser Arafat คลินตันวันนั้นเป็นวันที่คลินตันพบกับยัสเซอร์อาราฟัต and also Netanyahu which is from Israel แล้วก็พบกับนันทายาฮูนะคะซึ่งเป็นประธานาธิบดีของอิสราเอล They meet in the White House to finalize the peace process แล้วก็พบกันที่ White House นะที่อเมริกาเพื่อจะพบว่าจะสรุปอย่างไร And they decided that Israel should give them 13% of Judea and Samaria what today they call it Yeshaแล้วก็บอกว่าให้อิสราเอลนะมอบที่ดิน 13% ของยูดาห์และซามารียที่เรารู้จักเนี่ยนะคะให้กับพวกเขาไป Yeah, the news says like this. On that same day, September 28, และในวันเดียวกันคือวันที่ 28 กันยายน 1998 นี้ Hurricane George, they call the hurricane เฮอริเคนชื่อจอร์จ hit the Gulf Coast แล้วก็ได้ปะทะกับอ่าว causing $1 billion in damage แล้วก็ทำลาย $1,000 ล้านเสียหาย It says it was the time when Arafat departed from the country the storm stopped That's what the news says แล้วพออาราฟัตนะคะคนที่เป็นจะมาตกลงด้วยคนเยสเซอร์อาราฟัตเนี่ยพอออกจากประเทศนั้นพายุหยุดทันที It's like too much to be coincidenceมันถ้าเราบอกว่าเหตุบังเอิญมันก็ดูเหมือนว่าจะบังเอิญเป๊ะอย่างนี้นะคะ We have also another one in October in 1998 in the 15th to the 22 of October เราก็ได้รู้ว่าในวันที่15ถึงวันที่22ของเดือนตุลา1998นั้น Texas flooded in a very severe way แล้วก็เราก็ได้รู้ว่าเท็กซัสที่อเมริกานั้นก็มีน้ำท่วมอย่างรุนแรง And in these 5 days there were a talk in the last day which focused on Israel giving the 13%. It was again the conference of Israel giving against Samaria, the 13%. แล้วก็คือยังพูดไม่จบตอนนั้นนะคะพายุมาตอนนั้นเนี่ยยังไม่จบมาประชุมอีกในตอนนี้พายุก็มาอีกนะคะพายุมาอีกเพราะว่ายังไอการให้ 13% ของซามาเรียกับยูดาห์เนี่ยยังไม่เสร็จก็คุยต่อ It says that it started from the 15 to the 22 ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่22
ของตุลาคมปี1998นี้ And he said that it rained without stopping in Texas. แล้วก็มีการฝนตกลงมายังไม่มีการหยุดเลยในเท็กซัส He said the flood destroyed 25% of Texas. แล้วก็ทำลายเมืองเท็กซัสไป 25% Was over $1 billion in damage. แล้วก็เงินที่เสียหายไปมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ On the 21, Clinton said that this section of Texas is a major disaster area. แล้วก็คลินตันเองก็ได้ประกาศว่านี่ก็คือเป็นอะไรภัยพิบัติอย่างมากที่เกิดที่เท็กซัส I will go on. November 1998, November 30. แล้วก็วันที่ 30 เดือนพฤศจิกา You see, the Arafat came to Washington again แล้วก็อาราฟัตนั้นก็มาที่วอชิงตันอีกครั้งหนึ่ง to meet with President Clinton ก็พบกับประธานาธิบดีคลินตันนี้ to start raising money to make a Palestinian state. ก็คือเริ่มรวบรวมเงินขอการบริจาคเงินเพื่อจะได้สร้างประเทศปาเลสไตน์ให้เกิดขึ้นแบ่งแยกจากอิสราเอลไป There were 42 other nations together in this meeting. และในการประชุมครั้งนั้นมีประเทศชาติต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วม42ประเทศ But America decided to give the Arabs $400 million. 400 million. อเมริกาเนี่ยก็สัญญาว่าจะให้400 ล้านให้กับงานนี้ And the European nation gave 1.7 billion. แล้วก็ส่วนยุโรปนะคะจะรวบรวมเงินให้ 1.7 พันล้าน You know what happened in the same day? และมีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้น They call it Dow Jones. It's a dropping in the ก็คือว่าหุ้นตก It dropped 260 points. 216 จุด And the day after, the European market and the American market crashed. แล้วก็วันที่1นะคะวันที่1ธันวาก็ตลาดของยุโรปนั้นก็เสียหายล้มไป It says that it was the third worst day in history. และบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดวันที่ The third worst day เป็น in การ history. วันที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยครั้งที่3นะคะที่3ไม่ใช่ที่3เป็นความเลวร้ายที่3ที่เกิดขึ้น Hundreds of billion dollars was lost. ก็เงินที่หายไปในตลาดหุ้นนั่นก็คือว่าเป็น100,000 ล้านเลย Only from America and Europe. และเสียหายเฉพาะอเมริกาและยุโรปเท่านั้น There are many more. Maybe it's enough example. แล้วก็มีอีกมากเลยที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น I want to tell you that if you stand with Israel, God will stand with you. บอกได้เลยว่าถ้าคุณยืนอยู่เคียงข้างอิสราเอลพระเจ้าก็จะยืนเคียงข้างคุณ For God says in Genesis 12, I will bless those who bless the Jewish people. พระเจ้าได้พูดชัดเจนในหนังสือปฐมกาล12ว่าเราจะอวยพรผู้ที่อวยพรเจ้าก็คืออวยพรอิสราเอล And I, God, will curse those who curse you. และเราจะสาปแช่งคนที่สาปแช่งเจ้าก็คือสาปแช่งคนยิวนั้น You see, this covenant is done with a mighty God. เพราะว่าพันธสัญญานี้เป็นพันธสัญญาที่ทำกับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด You will indeed walk under blessing if you will bless the Jewish people and Israel. คุณจะได้รับการอวยพรอย่างแท้ถ้าคุณนั้นอวยพรอิสราเอล We saw in the book of Obadiah, it says it very clear in Obadiah 1:15. และเราก็ได้เห็นในหนังสือโอบาดี1:15ได้พูดชัดเจน That God will judge the nation. ว่าพระเจ้านั้นจะพิพากษาประเทศต่างๆ For what they done to Israel. ในสิ่งที่เขาทำต่ออิสราเอล Obadiah also talk about the war and the Muslim that maybe we should. According to Obadiah, the nation that will be destroyed are most of the Arab country. แล้วโดยในหนังสือโอบาดีนั้นเราก็จะเห็นว่าประเทศต่างๆนั้นจะต้องถูกทำลายไป The book of Obadiah tells us that the nation that will be destroyed is Lebanon, Jordan, ก็จะมีนะ Egypt, คะ Syria. พูดได้ชัดเลยว่าในประเทศเหล่านั้นก็มีเลบานอนจอร์แดนอียิปต์ซีเรียและซึ่งอาจจะถึงซาอุดิอาระเบียและอิรัก Yeah. Look what it says, Obadiah 10:9. A new mighty man shall dismay. ในโอ In บาดี Obadiah 9:10, 1ข้อที่9ถึง 9 10 and 10, เปิด the ดูสิคะ verse. 1ข้อที่9ถึง10คือ It's wait I want to talk to people
Okay. สิ่งที่วันนี้ที่จะให้พี่น้องได้เห็นเป็นเพราะว่าเราเองเป็นประเทศเราอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องการยืนเคียงข้างกับอิสราเอลแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องอธิษฐานเผื่ออิสราเอลเพื่อว่าเรานั้นจะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะใครก็ตามที่อธิษฐานเผื่ออิสราเอลจะเจริญรุ่งเรืองนั่นคือสัญญาของพระเจ้าและการที่วันนี้เราได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นเพราะว่าเราต้องการทำซีดีที่จะส่งออกไปยังคริสตจักรต่างๆเพราะว่าคริสตจักรต่างๆนั้นไม่ได้มีความเข้าใจถึงเรื่องการยืนเคียงข้างกับอิสราเอลทำให้คริสตจักรนั้นไม่ได้รับพระพรเมื่อเราเข้าใจและเราอธิษฐานเผื่ออิสราเอลเราจะเห็นพระพรของพระเจ้านี่เข้ามานะคะเราจะเห็นความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก Did you read Obadiah 9 and 10? โอ้ในโอบาดีนะคะ1ข้อที่9ถึงข้อที่10ได้บอกว่าโอ้เทมานเอ๋ยชัยชะกันของเจ้าจะขยาดดังนี้แหละทุกคนที่มาจากภูเขาเอซาวจะถูกตัดขาดเสียด้วยการสังหาร It says เดี๋ยวนะคะ also the next verse 10เหตุความทารุณที่กระทำกับยาโคบน้องชายของเจ้าความอับอายจะคุมเจ้าไว้เจ้าจะต้องถูกตัดขาดออกไปเป็นนิดIt says that it says, "O Teman, every man from Esau will be cut off by slaughter, because of the violence they did to Jacob Israel, your relative." เราได้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วยาโคบกับเอซาวเป็นพี่น้องกันและลูกหลานของเขาเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องกันแต่ในนี้ได้บอกว่าชายชะกันของเจ้าจะขยาดดังนี้แหละทุกคนที่มาจากภูเขาเอซาวจะถูกตัดขาดเสียด้วยการสังหารเพราะการทารุณที่ทำกับยาโคบน้องชายของเจ้าScary, if you ask me. น่ากลัว When God executed judgment, เมื่อพระเจ้าพิพากษาลงมา God died for Jerusalem. พระเจ้านั้นได้ลงมาตายเพื่ออิสราเอล So we're going to say right now that nation will rise up. และเราก็ได้เห็นว่าประเทศนั้นจะถูกยกขึ้น They rise up and say, แล้วก็เขาจะพูดว่า I will go with the Lord to Jerusalem. เราจะไปถึงเยรูซาเล็มนั้น You know, the prophet Elijah said to the people. ในElijah, Elijah. ในเอลียานะคะก็ได้พูดกับผู้คนนะคะเอลียาได้พูดกับผู้คนว่า He said it's time to make up your mind. บอกถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนความคิดสมัย Why do you waver? Why do you go between two opinions? ทำไมถึงจะได้เป็นคนสองใจ If the Lord is God, then worship Him. ถ้าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าก็นมัสการพระเจ้าซะ As far as for me, I serve the Lord. แล้วก็เราจะเลือกที่จะปฏิบัติพระเจ้า My God. พระเจ้าของเรา Elijah lifted up his hand. เมื่อเอลียานั้นยกมือของเขาขึ้น It said it happened in the third offering. แล้วก็ It doesn't matter. And he simply said, แล้วเขาก็ได้พูดแบบนี้ว่า God of Abraham, พระเจ้าของอับราฮัม God of Isaac, พระเจ้าของอิสอัค God of Jacob, พระเจ้าของอิสราเอลหรือยาโคบ let be knowing today that you alone are God. ให้รับรู้ว่าพระองค์เพียงพระองค์เดียวที่เป็นพระเจ้า He said that the fire fell from heaven และหลังจากนั้นก็มีไฟจากสวรรค์ตกลงมา and consume all the offering แล้วก็ including the เผา stones. ทั้งหมดเลยนะคะเผาเครื่องบูชาทั้งหมดเลย And people fell on their face. และผู้คนนั้นก็ก้มหน้าลง Let's not wait till God have to hit us very strongly. พระเจ้านั้นจำเป็นอย่างสมัยของเอลิชานั้นพระเจ้านั้นจำเป็นที่จะต้องทำอะไรอย่างเด็ดขาดให้เห็น I was listening to Paul Wilbert. ดิฉันได้ฟังนักร้องคนหนึ่งนะชื่อพอลวิเบอร์ And I want to share something that he said. แล้วก็อยากจะบอกว่าเขาได้พูดอะไรบ้าง He said it's time of Esther and the time of Zechariah. บอกว่ามันเป็นเวลาของเอสเตอร์แล้วก็เป็นเวลาของ Zechariah, how you say?